ประกาศจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีคำสั่งจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ 3,593/2564 เรื่องมาตรการป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ฉบับที่ 26 ณ วันที่ 17 พฤษภาคม 2564 นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ใจความว่ามาตรการข้อที่ 1 การดำเนินการหรือจัดกิจกรรมหรือที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคข้อปฏิบัติ 1. โรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภทให้สามารถใช้อาคารสถานที่เพื่อการจัดการเรียนการสอนการสอบการฝึกอบรมหรือการทำกิจกรรมใดๆได้ตามความเหมาะสมและความพร้อมโดยให้ดำเนินการตามคำแนะนำของทางราชการและมาตรการควบคุมโรคที่ทางราชการกำหนดภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณี 2. ห้ามการจัดกิจกรรมที่เป็นการรวมกลุ่มของบุคคลจำนวนมากกว่า50คนเว้นแต่เป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่หรือเป็นกิจกรรมที่พื้นที่กำหนดให้เป็นสถานที่กักกันโรคโดยให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดมาตรการข้อที่ 2 การปิดสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคให้ปิดสถานบริการหรือสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่โรคในเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ข้อปฏิบัติ 1. สถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะสถานประกอบการกิจการอาบน้ำสถานประกอบกิจการอาบอบนวดหรือสถานอื่นที่ลักษณะคล้ายกัน 2. สถานที่เล่นตู้เกมเครื่องเล่นร้านเกมสวนน้ำและสวนสนุกทั้งในและนอกห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบการอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายกัน 3. สนามชนโคสนามชนไก่หรือสถานที่ซ้อมประลองไก่สถานกัดป่ารวมทั้งสนามซ้อมสนามประกวดแข่งขันฝึกซ้อมสัตว์หรือกิจกรรมในทำนองเดียวกันมาตรการข้อที่ 3 มาตรการควบคุมแบบบูรณาการการจำแนกตามพื้นที่สถานการณ์ที่จำเป็นอย่างเร่งด่วนข้อปฏิบัติ 1. ร้านจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มให้บริโภคอาหารและเครื่องดื่มในร้านได้ภายในกำหนดเวลาปกติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยห้ามการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน 2. การจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สำหรับร้านอาหารหรือสถานที่จำหน่ายสุราห้ามบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้าน 3. ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์หรือสถานประกอบการอื่นใดที่มีลักษณะคล้ายกันให้เปิดดำเนินการได้ตามปกติของสถานที่นั้นๆจนถึงเวลา 21 นาฬิกาโดยให้จำกัดจำนวนผู้รับบริการและงดการเว้นจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายมาตรการข้อที่ 4 การงดหรือหลีกเลี่ยงการเดินทางข้อปฏิบัติขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนงดหรือชะลอการเดินทางในช่วงเวลานี้โดยไม่มีเหตุจำเป็นโดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในเขตพื้นที่เสี่ยงควบคุมสูงสุดและเข้มงวดซึ่งมีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอาจทำให้เกิดการเสี่ยงหรือมีโอกาสติดโรคมาตรการข้อที่ 5 การจัดกิจกรรมทางสังคมให้ประชาชนงดจัดกิจกรรมทางสังคมในลักษณะที่เป็นงานสังสรรค์งานเลี้ยงหรืองานลื่นเริงในช่วงเวลานี้เว้นแต่เป็นการจัดพิธีตามประเพณีนิยมและมาตรการป้องกันควบคุมโรคที่เพียงพอเพื่อลดโอกาสในการเสี่ยงต่อการติดเชื้อมาตรการข้อที่ 6 มาตรการเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อข้อปฏิบัติขอความร่วมมือจากสถานศึกษามหาวิทยาลัยโรงแรมหอประชุมสถานที่ของเอกชนหรือสถานที่อื่นใดที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับดูแลรักษาและแยกกักหรือกักกันผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าติดเชื้อโดยด่วนให้ผู้ติดเชื้อทุกรายเข้ารับการรักษาและเข้ารับการแยกกักกันหรือกักกันในสถานที่และตามระยะเวลาที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อหรือเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขกำหนดจนกว่าจะได้ตรวจทางการแพทย์
แล้วว่าพ้นระยะการติดต่อของโรคหรือสิ้นสุดเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคเพื่อกำจัดการระบาดและเพื่อความปลอดภัยของประชาชนส่วนรวมให้ผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่มีเหตุอันสงสัยว่าติดเชื้อรีบแจ้งต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุขผู้มีหน้าที่รับผิดชอบในพื้นที่ทันทีเมื่อทราบว่าตนติดเชื้อหรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าติดเชื้อดังกล่าวเพื่อรับทราบแนวทางปฏิบัติตนและเข้ารับการแยกกักกันเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะรับการตรวจหรือรักษาตามขั้นตอนของสาธารณสุขต่อไปมาตรการข้อที่ 7 การคัดกรองประชาชนที่เดินทางเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์ข้อปฏิบัติ 1. การเดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจำนวน 4 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรีจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสมุทรปราการที่มาพำนักในจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องปฏิบัติตัวดังนี้ 1. ต้องเป็นผู้ได้รับวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครบ 2 เข็มหรือมีการตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งมีผลการตรวจไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางหากไม่มีผลการตรวจดังกล่าวต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อ RT-PCR โดยจะต้องเข้ารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตรวจเองหากผลการตรวจพบเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผู้เดินทางต้องไปยังโรงพยาบาลพื้นที่ใกล้ที่สุดทันที 2. หากไม่เป็นตามข้อที่ 1 ให้เข้าพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์กักตัว 14 วันหรือตามระยะเวลาพำนักที่น้อยกว่า 3. กรณีต้องรายงานตัวกับเจ้าพนักงานโรคติดต่อในพื้นที่ต้องใช้แอปพลิเคชันหมอชนะทั้งนี้รวมถึงกรณีบุคคลที่มาจาก State Quarantine Local Quarantine หรือมีหลักฐานรับรองว่าได้ผ่านการกักตัวมาแล้วหรือเหตุจำเป็นอื่นๆเช่นเพื่อการพบแพทย์การรักษาพยาบาลการปฏิบัติหน้าที่ทางการแพทย์และสาธารณสุขหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกู้ชีพกู้ภัยโดยบุคคลดังกล่าวต้องลงทะเบียนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะและปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดข้อปฏิบัติข้อที่ 2 การคัดกรองประชาชนที่เดินทางเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์กรณีเดินทางมาจากพื้นที่อื่นนอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.เพื่อรับการคัดกรองและประเมินความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ทั้งนี้หากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อพบว่าเป็นหรือมีเหตุอันสมควรสงสัยว่าเป็นหรือเป็นผู้สัมผัสผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้ออกคำสั่งกักตัวต่อไปมาตรการข้อที่ 8 ประชาชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าอย่างถูกวิธีตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขเมื่ออยู่นอกเคหสถานหรือเมื่ออยู่ในที่สาธารณะเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่หรือรับเชื้อเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย 1 เมตรและสังเกตอาการตนเองหากมีไข้หรือมีอาการทางระบบทางเดินหายใจให้เข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาลทันทีมาตรการข้อที่ 9 แนวทางการปฏิบัติของพนักงานเจ้าหน้าที่ข้อปฏิบัติพนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการปฏิบัติหรือการดำเนินงานของบุคคลสถานที่กิจการหรือกิจกรรมต่างๆให้เป็นไปตามเงื่อนไขเงื่อนเวลาการจัดระบบและระเบียบรวมทั้งมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดในกรณีที่พบผู้ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดให้พนักงานเจ้าหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือนและสั่งให้ผู้นั้นปฏิบัติให้ถูกต้องถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำให้ดำเนินการตามกฎหมายเกี่ยวข้องต่อไปมาตรการข้อที่ 10 การเร่งรัดการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคข้อปฏิบัติเพื่อการบริหารจัดการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดกาฬสินธุ์ปรากฏผลเป็นรูปธรรมและประชาชนได้รับประโยชน์โดยเร็วให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดเตรียมการความพร้อมและบูรณาการปฏิบัติเพื่อขับเคลื่อนภารกิจในการกระจายแจกจ่ายวัคซีนการลงทะเบียนรับวัคซีนการฉีดวัคซีนรวมทั้งการอื่นใดที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อความเชื่อมั่นของประชาชนให้ได้รับวัคซีน
เพื่อมุ่งลดจำนวนผู้ป่วยและให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ต่อไปมาตรการข้อที่11การป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในการทำอันเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโรคข้อปฏิบัติให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการป้องกันและปราบปรามบุคคลใดก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องกับการกระทำอันเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโรคเช่นการมีส่วนร่วมในกระบวนการลักลอบเข้าเมืองโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบการคัดกรองโรคและการกักกันตัวตามมาตรการทางสาธารณสุขซึ่งเป็นต้นตอของการเป็นพาหะของโควิด -19 ชนิดกลายพันธุ์จากภายนอกราชอาณาจักรและการเปิดบ่อนการพนันขึ้นในพื้นที่ต่างๆซึ่งเป็นต้นตอของการระบาดของโรคแบบกลุ่มก้อนจนส่งผลกระทบอย่างรุนแรงให้พนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและพนักงานเจ้าหน้าที่อื่นใดที่มีหน้าที่รับผิดชอบประสานปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดและเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติการกวดขันสอดส่องและเฝ้าระวังเพื่อป้องกันและลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายรวมถึงการเปิดให้มีมั่วสุมลักลอบเล่นการพนันและให้ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อปราบปรามต่อไป